เดินชนเราไปได้ขอโทษเฮ้ยเราขอโทษอารมณ์ป้องกันมันก็คือการที่เราขาดสติไม่มีความยั้งคิดคือเป็นเด็กนั่นเองแต่ถ้าต่อไปเราโตขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าการทะเลาะวิวาทนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นการใช้อารมณ์คนที่ฉลาดหรือคนที่มีวัฒนธรรมที่ดีเขาก็จะไม่ทะเลาะกันก็เหมือนกับเด็กดนตรีส่วนใหญ่ 2,000 กว่าคนเนี่ยจะมีคนทะเลาะกันอยู่ประมาณสัก 20-30 คนอีก 2,000 กว่าคนเขาไม่ทะเลาะดนตรีอยู่ได้เพราะเด็กเรามีความรู้มีความยั้งคิดและมีคุณธรรมส่วนคนทะเลาะกันนั้นเราหาคนที่ความยับยั้งชั่งใจถ้าเปรียบเหมือนพระเจ้าว่าคือเป็นบัวใต้น้ำน่ะคิดอะไรไม่ได้แล้วบุคคลประเภทนี้ในที่สุดแล้วครูคาดว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครูเชื่อว่าอย่างนั้นมันต้องพัฒนาอีกเยอะตามไม่ทันพวกเรา